รูป10 นาที10 ชั่วโมง100 ชั่วโมงรูปที่ได้จะแตกต่างกันขนาดไหนยังไม่ทันเริ่มคลิปเลยในคลิปนี้เราจะเก็ตรูปแรก10 นาทีแล้วก็เอามาวาด10 ชั่วโมงเราก็จะขยายวาดเป็นไซส์100 ชั่วโมงกันดูค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับวันนี้นะคะก็คือสีน้ำกับสีไม้ไปวาดรูปกันดีกว่า10 นาทีมันไม่โฟกัสให้เราแน่เลยเริ่มเราจะทำสเก็ตแบบขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ละเอียดเพื่อที่จะวางแผนสำหรับการวาดอันนี้มันคือ rough idea สมมติคิดไม่ออกเลยไม่มีอะไรในหัวเลยอะเราทำ mind map ก่อนได้นะเราอยากวาดภาพที่มันเป็นภาพ portrait ของตัวละครใน NFT เราที่มีความหวานแต่ก็มีความเศร้าแล้วก็เซียวอยู่ในคนเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็อยากจะใช้อะไรน่ารักแบบลูกอมรูปหัวใจเราสามารถลองสีไปได้เลยตั้งแต่ตอนสเก็ตอะไรอย่างเงี้ย10 นาทีโอเคเยี่ยมไปเลยเป็น10 นาทีที่ได้ประโยชน์มากๆนะคะเอาโอเคค่ะต่อไปเรามาวาดรูป10 ชั่วโมงแทนค่ะทุกคนคือเราขอโทษคือกล้องตัวนี้มันไม่อัดไปประมาณชั่วโมงนึงอะตอนนี้เราวาดไปขนาดนี้แล้วแบบสิ่งที่เราทำก็คือเราเอาภาพสเก็ต10 นาทีมาขยายเป็นอันนี้นะคะตอนที่วาดตาเราก็คือวาดให้ตามันร้องไห้วิธีการวาดหน้าร้องไห้หรือตาร้องไห้ที่ดีก็คือทำให้ขอบตามันมีสีแดงๆทั้งอันมันจะดูแบบร้องไห้จริงไหมคุณนั่นใช่นะคุณดีซีรีส์แบบไม่ใช่พวกซีรีส์พวกไอดอลเกาหลีเขามีแบบเข้าคอร์สสอนการสลัดผมให้มันออกไปจากหน้าป่ะดูดิเราแบบว่าชั่วโมงที่2กับกาแฟแก้วที่2ค่ะผมสีบลอนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในผมสีที่คนจะรู้สึกสงสัยมากว่ามันทำยังไงแล้วส่วนใหญ่คนก็จะลงด้วยสีเหลืองใช่ไหมซึ่งวิธีการทำผมบลอนด์ที่สวยนะคะก็คือเราใช้สีเยลโล่กับสีม่วงแล้วก็ใส่สีขาวมันก็จะได้ผมบลอนด์ที่แบบดูบลอนด์ธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพิดจิ้มลงไปในแก้วกาแฟด้วยอีกแล้วถ้ายังรสชาติโอเคอยู่นะแต่รสชาติจะยิ่งกว่าโอเคค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องชงกาแฟของคาเฟ่อเมซอนโดยเราใช้แคปซูลสูตร Amazon Selected ค่ะซึ่งแคปซูลนี้มี2สูตรค่ะก็คือสีทองกับสีเขียวซึ่งสูตรสีทองที่ปั่นใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นเม็ดกาแฟอาราบิก้าคัดพิเศษคั่วกลางถึงเข้มนะคะเหมาะกับทำเมนูไม่ใส่นมอย่างวันนี้เนี่ยปั่นก็ทำเป็นไอซ์ออเรนจ์อเมริกาโน่ค่ะก็คือกดกาแฟออกมาเป็นเอ็กซ์เพรสโซ่ช็อตแล้วก็ใส่น้ำส้มคั้นลงไปซึ่งเราก็จะได้ช็อตกาแฟที่เข้มข้นนะคะเข้าสู่ชั่วโมงที่4ของการวาดรูปและกาแฟแก้วที่3นะคะวันนี้อากาศถึงหัวมากฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนี่ก็คือภาพที่ได้หลังจากวาดมา4 ชั่วโมงนะคะซึ่งเราขอยอมรับว่าเรามีความแบบใช้เวลาเยอะไปหน่อยกับการแบบวาดตาแล้วก็ล้างผมไปมาอะไรอย่างเงี้ยก็เราว่ามันเป็นภาพที่โครงๆโอเคแล้วแหละอีก6 ชั่วโมงที่เหลือน่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดของภาพนี้เวลาที่ทำผมอะผู้กันอย่างเงี้ยก็เหมาะเหมือนกันนะมันจะทำให้ได้เส้นผมแบบเป็นเส้นๆติดกันโดยที่เราไม่ต้องลากหลายรอบอีกผู้กันหนึ่งที่ใช้ทำผมสวยเนี่ยก็คือผู้กันแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรผู้กันมนอันนี้ก็เอาไว้ทำแบบพวกเงาอะไรอย่างงี้ดีเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายพวกเส้นที่แบบมันแตกแยกออกมาจากเส้นอื่นก็ใช้ผู้กันเล็กแบบนี้นะผมเนี่ยถ้าจะให้เป็นธรรมชาติเราต้องอยากให้มันแบบไปทิศทางเดียวกันทั้งหมดมันต้องมีเส้นที่แบบแตกปลายไม่ดีกับเพื่อนมันบ้างเหนื่อยแล้วอะรู้สึกมันสวยแล้วแค่ลงสีเสื้อก็เสร็จได้ไหมไม่ได้ตอนนี้เหลือเวลาอีก7 นาที 11 วินะคะก็คือเป็นโค้งสุดท้ายของการวาดรูปแล้วรู้สึกตาล้าเหลืออีก20 วิสุดท้ายขอลงเงาอีกนิดนึง5 4 3 2 1เสร็จแล้วรูปวาด10 ชั่วโมงนะคะก็เดี๋ยวเราเอาภาพนี้ไปขยายเป็นภาพ100 ชั่วโมงกันเย้
เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำกระดาษสำหรับการวาด100ชั่วโมงกันค่ะคือหลายๆคนที่วาดสีน้ำเนี่ยน่าจะมีปัญหาก็คืออยากจะวาดภาพใหญ่ๆแต่ว่ากระดาษสีน้ำไซส์ใหญ่สุดที่มีขายในไทยอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นเราก็เลยจะทำสิ่งนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นกระดาษสีน้ำของ Arche นะคะขนาด A1 พอดีวิธีการทำเนี่ยเราก็จะเอาแปรงแบบอย่างเงี้ยจุ่มน้ำแล้วก็ทาด้านหลังกระดาษให้ทั่วแล้วก็วางกระดาษที่เปียกลงไปเราก็จะเอาเทปเนี่ยตัดให้มันขนาดพอดีกับกระดาษแล้วก็เอาน้ำเนี่ยโดนอันนี้ให้มันเปียกแล้วก็วางลงไปเช่นกันการทำแบบนี้เนี่ยกระดาษมันจะเหมือนแบบได้ขยายตัวออกมาแล้วมันก็จะไม่หดตัวแล้วไม่เป็นยับอย่างเงี้ยอีกแล้ว like a very very เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม อันน้ำตาอันนี้คือรูป100ชั่วโมงนะคะจากสเก็ตช์ที่เราทำกันไว้เดี๋ยวเราจะเอามาขยายใหญ่สเก็ตมาแล้ว1 ชั่วโมงครึ่งมาไปแล้วอ่ะสเก็ต1 ชั่วโมงครึ่งเราว่าเดี๋ยวเราจะสเก็ตละเอียดแบบเหมือน drawing ไปเลยให้ทุกอย่างแบบชัดเป๊ะเปียะเพราะว่าเวลาเยอะจัดแล้วก็อันนี้เป็นแบบจริงก็คือเอามาวางเทียบกันไปเลยมันจะได้วาดได้เหมือนจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานแบบ challenge เพื่อคลิปอะถ้าเราวาดรูปอะเราก็ใช้เวลานานนะเพราะว่าเราก็จะมีความแบบวาดแล้วลบวาดซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าเราจะพอใจอะไรอย่างเงี้ยเราวาดมา3 ชั่วโมงแล้วค่ะบ้าบอ3 ชั่วโมงได้แค่ขวดยาขวดเดียวแต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะชอบลายเส้นของการ drawing อันนี้มากๆเราว่ามันเนียบดีค่ะก็เดี๋ยวเราไปทำกาแฟมากินกันเพิ่มดีกว่าคาเฟ่อเมซอนก็มีเครื่องชงกาแฟแคปซูลที่ใช้งานง่ายและสะดวกสบายมากๆค่ะสำหรับแก้วนี้ปั่นใช้ Amazon Signature เป็นสูตรสีเขียวค่ะเป็นต้นตำรับก็จะเบลนด์ผสมเมล็ดกาแฟอาราบิก้ากับเมล็ดกาแฟโรบัสต้าโคตรเข้มแบบฉบับคาเฟ่อเมซอนอันนี้ก็จะเหมาะกับเมนูใส่นมนะคะเพราะว่ามีความเข้มมากๆเพราะความเข้มข้นของเม็ดกาแฟมันก็เลยเติมความหวานด้วยคาราเมลก็เลยทำเป็นสูตรฮอตคาราเมลมาคิอาโต้ค่ะเพิ่มความหวานหน่อยจะได้มีแรงไปวาดรูปนะคะเม็ดกาแฟของคาเฟ่อเมซอนเนี่ยเขามาจากเมล็ดที่คัดอย่างดีจากเกษตรกรคนไทยนะคะการที่เขาเอาใส่ในแคปซูลแบบเนี้ยมันเป็นการเก็บล็อกความสดใหม่ให้ยังคงอยู่ทั้งหมดเนี้ยราคาแค่กล่องละ200 บาทถ้าใครอยากชงแบบปั่นก็ใช้เครื่องชงแคปซูลของคาเฟ่อเมซอนคอฟฟี่แคปซูลแมชชีนมีให้เลือก2 สีนะคะเท่านี้คุณก็จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติที่เพอร์เฟกต์ไม่ต่างจากดื่มที่ร้านเลยกินกาแฟไม่รู้กาแฟคาราเมลไหมชั่วโมงที่13ของการวาดรูปและกาแฟแก้วที่5ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะเราก็เลยจะวาดรูปกันแบบรวดๆยาวๆ20 ชั่วโมงกันเพราะว่าตอนนี้คือเราวาดมาทั้งอาทิตย์แล้วแต่ว่าพอเรามีงานอื่นอะไรเงี้ยเราก็วาดอะไรทีละนิดทีละหน่อยแบบมันไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็ยังไม่ถึงไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลยจะมาวาดแบบเต็มกันเอาให้แบบว่ามันใกล้เสร็จสักทีตอนนี้นะคะภาพที่วาดมาก็วาดได้ไม่เท่าไหร่อะเราว่าพอเรามีเวลาเยอะเราก็เลยตัดต้นยนต์อะแบบวาดลบสเก็ตอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เราทำท่อนล่างไปประมาณนึงแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะเติมพวกนี้ไปเรื่อยๆภาพนี้เราจะทำให้มันต่างจากภาพอื่นๆก็คือปกติเราจะชอบวาดหน้าคนก่อนใช่ไหมแต่ภาพนี้เราจะวาดแบบทุกอย่างนอกจากหน้าคนก่อนแล้วค่อยเติมหน้าสุดท้ายอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอุ๊ยตายแล้ววาดตาเหมือนมากจนกล้องไม่ยอมโฟกัสหน้าเราเอาแต่ไปโฟกัสตาดูสิมันไปโฟกัสตารูปวาดเราเฉยเลยสวัสดีฉันคนวาดฉันอยู่นี่ตาโอเคโอ๊ยเราจะบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆเราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเราก็เลยวาดทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าวันนี้เสียงมันมีความแบบเฮิร์ตนิดนึงก็ขอให้เข้าใจนะคะว่า
ขอแดงมากหลายวันผ่านไปจนดอกไม้เหี่ยวแล้วเฮ้ยอย่าห้าวหลายวันผ่านไปจนคือด้วยความที่เราว่าจุดสำคัญของภาพเนี้ยมันคือดีเทลที่เราจะลงในอีกแบบ60 กว่าชั่วโมงที่เราเหลืออยู่อะเราก็เลยอยากลองว่าภาพแบบสไตล์ Rococo Art ดูซึ่งภาพที่เป็น reference เนี่ยก็คือภาพ The Swing คือภาพเนี้ยมันมีความสวยงามในเรื่องการเล่นแสงสีเงาแล้วก็ดีเทลของเสื้อผ้าผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเราจะลองวาดรูปแบบ Rococo ดูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะคะจะทำได้ไหมทำได้ไหมนี่ก็เลยเชียร์ตัวเองอ่ะคือคลิปเนี้ยเราอัดมานานมากจนตอนเริ่มคลิปอะมันเป็นหน้าฝนใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นหน้าหนาวแล้วค่ะแบบว่าอากาศก็คือ24 องศาวันนี้แบบเราเปิดหน้าต่างวาดรูปได้เลยแล้วคือแบบอากาศดีมากรู้สึกดีมากจ้าจริงเรามีเวลาทำนานก็จริงแต่เรารู้สึกว่าเราบริหารเวลาสำหรับการวาดรูปนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะมันมีเวลาเยอะเราก็เลยไม่โฟกัสแบบลองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้วาดต่อเนื่องแบบค่อยๆมาเก็บวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราว่าภาพนี้ไม่ได้สมกับเวลา100 ชั่วโมงขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีดีเทลมันไม่ได้มีโฟกัสอะไรใดๆเลยแต่ทุกปัญหามีทางแก้ค่ะวันนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะแก้เรื่องของแสงเงาก่อนอย่างแรกเลยก็คือเราจะทำให้เข้ารอบข้างเนี่ยมันดูมืดลงแล้วทำให้ตรงกลางภาพเนี่ยดูสว่างเพราะว่ามันจะทำให้ภาพดูมีจุดโฟกัสแล้วเราก็จะค่อยแบบลงดีเทลดรอปสีผมนั่นนี่โน่นตรงช่วงหน้าซัมฮาวเรารู้สึกว่าภาพ10 ชั่วโมงของเราสวยกว่าภาพ100 ชั่วโมงอีกอาจจะเพราะว่าพอเวลามันน้อยเราก็เลยรู้สึกว่าการบริหารเวลาเป็นสิ่งสำคัญก็เลยทำให้เราแบบจัดระเบียบความคิดได้ดีแต่ว่าพอเวลาเยอะก็ส่วนคนที่บ้านใกล้โรงเรียนมักจะมาสายนะอะไรแบบนั้นYesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer.On our skin, restoring everything within. Oh. ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับภาพวาด10 นาที10 ชั่วโมง100 ชั่วโมงซึ่งจากการที่เราได้ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆกับการทำคลิปเนี้ยเราก็รู้สึกว่าสำหรับนักวาดรูปจริงๆมันไม่เคยมีเวลาไหนที่แบบมันพอหรือมันเพอร์เฟกต์แล้วเนาะถ้าเกิดว่าคนให้เวลาน้อยเกินไปเราก็อยากได้เวลาเพิ่มพอคนให้เวลามากเกินไปเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรแต่ว่าพอเราได้กำหนดเวลาแบบนี้มันก็ทำให้เราได้ฝึกสำรวจหรือฝึกสกิลอย่างอื่นอย่างเช่นตอนที่วาด10 นาทีเราก็รู้สึกว่าเราได้ฝึกคิดว่าโอเคในเวลาที่มันน้อยเราจะแบ่งเวลายังไงเพื่อที่เราจะได้ภาพวาดแบบที่เราอยากได้พอตอนที่เราได้100 ชั่วโมงมันก็ดูแบบได้เวลาเยอะเกินไปจนกระทั่งแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเติมอะไรแล้วทำให้เราต้องมานั่งแบบพิจารณารายละเอียดเล็กๆน้อยๆในภาพเพื่อดูว่าแบบตรงไหนที่เราจะเติมมันมีอะไรที่เราเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งหลังจากที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทบทวนสกิลตัวเองแล้วก็ฝึกอะไรเพิ่มอยู่เหมือนกัน ก็เป็นการใช้เวลาที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาฝึกทำอะไรแบบนี้สำหรับคลิปนี้จริงๆก็จบแล้วแหละเราก็ดีใจที่ได้ใช้เวลาเดือนกว่าๆกับรูปนี้และกับคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ